ถึงข้าจะหน้าเหมือนอมทุกข์แต่ข้าก็สุขอยู่นะ สุขดิบดิบชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ที่แปรปรวน มาดูวิวริมคลองแสนแสบเรือไปแล้วขอบพระคุณที่รับชมครับ